หลวงพ่อเป็นหวัดใหญ่แล้วก็มาเป็นหวัดเล็กหลายอย่างต่อกันพอเป็นไข้หวัดใหญ่นะเขายังชั่วก็ไปเทศที่มาเลเซียกลับมาก็เป็นไข้หวัดเล็กสังเกตดูนะคนภาวนาเนี่ยจุดอ่อนที่สำคัญเลยก็คือมันไม่มีตัวรู้ที่ถูกต้องที่เข้มแข็งในสติปัฏฐานใครๆก็เรียนพูดเหมือนกันทุกที่เรื่องของสติปัฏฐานสี่เป็นหลักสูตรการปฏิบัติพระเจ้าท่านบอกเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นใครๆก็พูดนะแต่ทำไมทำแล้วทำไม่ได้ในสติปัฏฐานถ้าสังเกตให้ดีมันจะมีกริยาสำคัญอยู่คำหนึ่งคำว่ารู้ภิกษุทั้งหลายให้เธอคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าหายใจออกยาวรู้ว่าหายใจออกยาวหายใจเข้ายาวอยู่นี่หายใจเข้ายาวรู้ว่าหายใจเข้ายาวกริยาคือคำว่ารู้หายใจออกสั้นรู้ว่าหายใจออกสั้นหายใจเข้าสั้นรู้ว่าหายใจเข้าสั้นรู้จนลมระงับเวลารู้อิริยาบถสี่ภิกษุทั้งหลายเมื่อยืนอยู่ก็รู้ชัดว่ายืนอยู่เมื่อเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดินอยู่เมื่อนั่งอยู่เมื่อนอนอยู่ก็รู้นี่กริยาคือคำว่ารู้ภิกษุทั้งหลายเมื่อเคลื่อนไหวก็รู้สึกนะเมื่อหยุดนิ่งก็รู้สึกภิกษุทั้งหลายมีความสุขก็รู้ว่ามีความสุขมีความทุกข์ก็รู้ว่ามีความทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้ว่าไม่สุขไม่ทุกข์จิตเป็นกุศลรู้ว่าเป็นกุศลจิตมีราคะรู้ว่ามีราคะไม่มีราคะรู้ว่าไม่มีราคะเนี่ยถ้าดูให้ดีในสติปัฏฐานตัวสำคัญคือคำว่ารู้ปัญหาก็คือคุณภาพของการรู้มันไม่ได้มาตรฐานภาวนาให้ตายมันก็ทำไม่ได้ท่านบอกสติปัฏฐานทำให้มากเจริญให้มากนะก็จะบรรลุพระอรหันต์ได้ใน7 วัน7 เดือน7 ปีอะไรนี้บางคนก็7 ปีบางคน3 ปีบางคนปีเดียวบางคน7 เดือนบางคน3 เดือนบางคนเดือนเดียวบางคน7 วันบางคน3 วันบางคนวันเดียวเนี่ยถ้าทำถูกนะจะต้องได้ผลรวดเร็วท่านบอกถ้าไม่ได้พระอรหันต์ก็ต้องได้พระอนาคาทำไมเราทำกันแทบเป็นแทบตายไม่ได้สักทีก็ยังได้กิเลสเหมือนเดิมคือคำว่ารู้เนี่ยมันเข้าใจยากใครๆก็ชอบคิดว่าตัวเองรู้ทั้งที่กำลังหลงอยู่ก็ว่ารู้อยู่นะตัวนี้ยากมากเราเกิดมากับความหลงมีชีวิตอยู่กับความหลงแล้วเราก็ตายไปพร้อมๆกับความหลงนะไปเกิดอีกก็หลงอีกเพราะฉะนั้นจะมารู้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยต้องฝึกบทเรียนที่จะทำให้เราได้จิตที่รู้จะต้องฝึกนะมีบทเรียนที่ต้องฝึกลักษณะของจิตที่เป็นผู้รู้นะเป็นมหากุศลจิตมหากุศลจิตมีลักษณะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมีลักษณะเบามีลักษณะอ่อนโยนนุ่มนวลคล่องแคล่วว่องไวไม่ขี้เกียจขี้คลานในการที่จะรู้สภาวะ
แล้วเวลารู้สภาวะก็รู้ซื่อๆไม่หลงเข้าไปแทรกแซงแล้วก็จิตที่เป็นผู้รู้ที่ดีต้องเกิดอัตโนมัติถ้ายังต้องเค้นให้เกิดบิ้วให้เกิดยังเป็นกุศลที่มีกำลังอ่อนเนี่ยดูคุณสมบัติของจิตผู้รู้ไม่ใช่น้อยๆนี่เวลาพวกเราภาวนาพอเริ่มนั่งสมาธิเราบอกมีจิตรู้เริ่มก็โลภแล้วอยากรู้อยากเห็นอยากเป็นอยากได้อยากดีอยากสงบอยากรู้แจ้งแทงตลอดนะอยากได้มรรคได้ผลเลยเริ่มต้นก็ไม่ใช่จิตผู้รู้แล้วเริ่มต้นเป็นจิตผู้โลภหรือภาวนาไปจิตมันไม่สงบสักทีชักหงุดหงิดแล้วกลายเป็นจิตผู้โกรธแล้วเวลาภาวนานะจิตหลงไปคิดก็ไม่รู้จิตถลำลงไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานก็ไม่รู้เท่าทันจิตตัวเองก็เรียกหลงอยู่มีโมหะนะมีความฟุ้งซ่านงั้นถ้าเรามีจิตซึ่งประกอบด้วยราคะโทสะโมหะนะเอาจิตอย่างนี้ไปภาวนากิเลสตราบใดที่กิเลสยังอยู่การปฏิบัติของเราก็จะเจือปนด้วยกิเลสตลอดสายจนกว่าเราจะรู้เท่าทันชำระล้างกิเลสออกไปได้การปฏิบัติเราถึงจะสะอาดหมดจดยากไหมยากมากความยากมันอยู่ตรงที่ทำยังไงจิตเราจะตื่นขึ้นมาอย่างแท้จริงที่ภาวนากันแทบเป็นแทบตายแล้วไม่ได้ผลนะเพราะจิตมันไม่ตื่นจิตมันยังประกอบด้วยโมหะบ้างราคะโทสะเวลาจิตมีราคะนะก็ต้องมีโมหะประกอบเวลาจิตมีโทสะก็มีโมหะประกอบโมหะเป็นความหลงโมหะตรงข้ามกับปัญญางั้นเวลาเราภาวนาจิตมีโมหะจะให้เกิดปัญญารู้แจ้งแทงตลอดในรูปนามขันธ์ห้ามันไม่เกิดหรอกโมหะมันเกิดปัญญามันไม่เกิดหรอกเพราะปัญญามันคืออโมหะต้องไม่มีโมหะไม่หลงฟังแล้วยากนะแต่ลงมือทำไปตามลำดับก็ไม่ยากอะไรเท่าไหร่ตอนหลวงพ่อเด็กๆ7 ขวบหลวงพ่อไปเรียนกรรมฐานกับท่านพ่อหลีไม่ได้จงใจว่าไปเรียนตัวต่อตัวอะไรหรอกนะพ่อพาไปวัดอโศการามท่านก็สอนหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ 1อะไรเนี้ยหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนับ 2ตอนเด็กๆไม่คิดมากครูบาอาจารย์ให้หายใจไปพุทโธไปนับเลขไปก็ทำไปซื่อๆไม่ได้คิดนะว่าทำแล้วจะได้อะไรทำไปเรื่อยๆไม่ได้มีความอยากเพราะเราไม่รู้ว่าปฏิบัติแล้วมันจะเป็นยังไงไม่ได้มีความอยากแทรกก็หายใจไปเรื่อยๆพอจิตเริ่มสงบลงนะการนับเลขก็หายไปพอสงบมากขึ้นพุทโธก็หายไปพอสงบมากขึ้นลมหายใจก็ค่อยละเอียดเข้าไปกลายเป็นแสงสว่างก็ฝึกเรื่อยๆนะจิตทีแรกเห็นแสงขึ้นมาจิตไหลเข้าไปในแสงพอจิตไหลเข้าไปในแสงสว่างคราวนี้ออกรู้ออกเห็นข้างนอกไปเห็นสวรรค์เห็นเทวดาเห็นอะไรเงี้ยออกไปรู้ข้างนอกแล้ววันหนึ่งเกิดเฉลียวใจ
ว่าถ้าจิตมันออกไปเห็นเทวดาได้วันหนึ่งมันก็ต้องไปเห็นผีได้มันเห็นสวรรค์ได้มันก็ต้องเห็นนรกได้หลวงพ่อเป็นคนกลัวผีเนี่ยได้ดีเพราะกลัวผีนะงั้นต่อไปนี้ต้องระมัดระวังไม่ให้จิตเราไหลเข้าไปในแสงสว่างหลวงพ่อก็ภาวนาทำปกตินั่นแหละพอมันสว่างขึ้นมาแล้วพอจิตมันจะถลำลงไปในแสงรู้ทันว่ามันจะถลำแล้วพอรู้ทันว่ามันจะถลำลงไปนะจิตมันก็ไม่จมลงไปในแสงเมื่อตั้งมั่นขึ้นมาเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆนะไม่ให้จิตไหลออกไปวิธีไม่ให้จิตไหลออกไปคือรู้ทันจิตที่ไหลออกไปพวกเราจะเริ่มฝึกก็ทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งที่เราถนัดแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองจิตเราจะไหลเข้าไปอยู่ในอารมณ์กรรมฐานก็รู้ทันจิตเราจะไหลไปคิดเรื่องอื่นก็รู้ทันจิตที่มันไหลไปไหลมาทันทีที่เรารู้ทันจิตที่ไหลไปไหลมานะจิตที่ไหลไปไหลมาจะดับจิตรู้จะเกิดขึ้นแทนที่ฝึกบ่อยๆในหลวงพ่อตอนนั้นนะไร้เดียงสาทำไปแบบเด็กๆไม่ได้คาดหวังอะไรก็ภาวนามาเรื่อยๆนะได้หลักตรงที่ว่าไม่ให้จิตมันหลงไปไม่ให้จิตมันไหลไปถ้ามันจะไหลก็รู้ทันมันก็ไม่ไหลไม่ได้ห้ามนะห้ามไม่ได้แต่รู้ทันได้นี่อยู่อย่างนั้นมา3 ปีวันหนึ่งไฟไหม้ใกล้ๆบ้านพอเห็นไฟไหม้ก็ตกใจคือวิ่งไปบอกพ่อวิ่งไปก้าวที่1ตกใจก้าวที่2ตกใจก้าวที่3สติระลึกย้อนกลับเข้ามาเห็นความตกใจไม่ใช่เห็นเราตกใจนะแต่เห็นความตกใจทันทีที่สติระลึกรู้สภาวะความตกใจเป็นสภาวะธรรมอย่างหนึ่งนะอยู่ในตระกูลโทสะพอจิตมันตกใจสติระลึกรู้ทันทีที่สติระลึกรู้โทสะก็ดับทันทีจิตก็ตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมาทรงตัวขึ้นมาเป็นจิตผู้รู้ขึ้นมาแล้วตั้งแต่นั้นนะหลวงพ่อฝึกมาเรื่อยๆมันก็มีจิตผู้รู้มาเรื่อยๆแต่เราเป็นเด็กเราไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรแล้วก็ไร้เดียงสานะก็คิดว่าคนทั้งโลกก็จิตเหมือนเราอย่างนี้แหละจิตเป็นคนรู้เวลาร่างกายเคลื่อนไหวจิตเป็นคนรู้เวลาความสุขทุกข์เกิดขึ้นจิตเป็นคนรู้เวลากุศลอกุศลเกิดขึ้นจิตเป็นคนรู้ตอนไหนจิตไม่มีกำลังจิตก็ไม่ใช่แค่คนรู้เวลามีโทสะจิตก็ถูกโทสะครอบงำมีราคะก็ครอบงำเวลามีโมหะนะจิตมันก็หยั่งลงไปในโมหะจมลงไปในโมหะไหลไปตามโมหะแต่พอมีสติรู้ทันจิตก็ถอนตัวขึ้นมาเป็นผู้รู้นี่หลวงพ่อก็ฝึกของหลวงพ่อมาเรื่อยๆอย่างนี้นะมาเจอหลวงปู่ดูลท่านให้ดูจิตดูใจก็เลยดูง่ายท่านไม่ได้มาสอนให้หลวงพ่อพุทโธลมหายใจอะไรไม่สอนนะท่านรู้ว่าหลวงพ่อทำตรงนี้มาแล้วถ้าจะให้เจริญปัญญาดูจิตดูใจมันทำงานไปเลยทีแรกก็ดูไม่เป็นเข้าไปแทรกแซงไปบังคับให้จิตนิ่งจิตว่างคิดว่าจิตว่างแล้วดีทำอย่างนั้นนะอยู่3 เดือนจิตว่างๆไปหาหลวงปู่บอกทำผิดจิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งไปดัดแปลงจนไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งทำผิดแล้วนะให้ไปทำใหม่หลวงพ่อก็มาทำใหม่คราวนี้จิตรู้สึกตัวก็รู้จิตหลงไปดูก็รู้จิตหลงไปฟังก็รู้จิตหลงไปคิดก็รู้จิตไปเพ่งก็รู้เนี่ยคอยอ่านจิตไปเรื่อยๆจิตสุขก็รู้จิตทุกข์ก็รู้จิตดีก็รู้จิตโลภโกรธหลงก็รู้ตามรู้ตามเห็นไปเรื่อยก็ใช้เวลาไม่เยอะนะเพราะจิตเราเป็นผู้รู้อยู่แล้ว
มันจะเห็นความจริงสิ่งที่จิตไปรู้เข้าไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราสติระลึกรู้ร่างกายก็เห็นร่างกายไม่ใช่ตัวเราของเราสติระลึกรู้เวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ก็เห็นสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ใช่เราสติระลึกรู้กุศลอกุศลก็เห็นกุศลหรือโลภโกรธหลงอะไรก็ไม่ใช่เราเป็นสภาวะธรรมที่ไหลมาแล้วก็ไหลไปเนี่ยสิ่งทั้งหลายมีเหตุก็เกิดนะหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปตามรู้ตามเห็นไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งจิตมันมีแรงมากขึ้นมันก็ทวนกระแสเข้ามาเรื่อยๆของหยาบที่สุดในขันธ์ห้าก็คือรูปคือร่างกายละเอียดขึ้นมาก็คือตัวเวทนาละเอียดขึ้นมาคือตัวสัญญาแล้วก็ตัวสังขารตัวสังขารนะอาศัยเวทนากับสัญญากระตุ้นให้ทำงานขึ้นมาอย่างสัญญาเช่นเรานั่งสบายใจนะอยู่หน้าคนคนหนึ่งมันโผล่ขึ้นมาจำได้นี่ศัตรูเราเนี่ยโทสะของเราก็เกิดโทสะเป็นตัวสังขารอาศัยสัญญานะสังขารก็ทำงานขึ้นมาอาศัยเวทนาสังขารก็ทำงานขึ้นมาสองตัวสัญญากับเวทนาทำให้เกิดถือเป็นตัวจิตสังขารเป็นตัวปรุงแต่งจิตเนี่ยตามรู้ตามเห็นเรื่อยๆนะมันทวนเข้ามาเรื่อยๆร่างกายไม่ใช่เราเวทนาไม่ใช่เราสัญญาความจำได้หมายรู้ไม่ใช่เราบางทีมันก็จำได้บางทีมันก็จำไม่ได้ควบคุมอะไรมันไม่ได้เนี่ยสังขารความปรุงดีปรุงชั่วไม่ใช่เราเหลือได้จิตเป็นเราเหลือจิตเป็นเราอยู่อันเดียวก็ตามรู้ตามเห็นไปจิตเองก็เกิดดับทางทวารทั้งหกนะค่อยฝึกเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะเห็นนะจิตเองก็ไม่ใช่เราตัวเราไม่มีเมื่อเช้ามีทิศคนหนึ่งมาส่งกันบ้านภาวนาบางทีก็เห็นจิตไม่เป็นตัวเราไม่มีเราแต่บางทีมันก็มีบอกยังไม่พอมันไปทำอีกฝึกไปเรื่อยๆจนมันรู้แจ้งแทงตลอดจริงๆว่าเราไม่มีจิตก็ไม่ใช่เราค่อยฝึกไปเราจะทำอย่างนี้ได้นะเราจะเจริญปัญญาได้นะจิตเราต้องตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานถ้าจิตเราตั้งมั่นแล้วสติระลึกลงในร่างกายเราจะเห็นทันทีเลยร่างกายไม่ใช่ตัวเราอย่างขณะนี้พวกเราฟังหลวงพ่อเทศจิตเรามีกำลังธรรมะแท้ๆเนี่ยถ้าเราฟังแล้วจิตเราจะมีแรงนะเราจะได้แรงเมื่อจิตเรามีกำลังแล้วเราลองระลึกถึงร่างกายลองนึกถึงร่างกายเราสิแต่จะเห็นว่าร่างกายเป็นแค่ของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราเรารู้สึกดูสิตอนนี้ร่างกายมันบอกไหมว่ามันเป็นเรานะฝึกเรื่อยๆนะเริ่มแต่ของหยาบพอเรามีจิตตั้งมั่นแล้วรู้ลงไปที่ร่างกายเลยก็จะเห็นความจริงร่างกายไม่ใช่เราหรอกต่อมาเราก็เห็นความเจ็บความปวดเกิดขึ้นในร่างกายเช่นมันเมื่อยความปวดความเมื่อยเกิดขึ้นในร่างกายแล้วก็จะเห็นอีกความปวดความเมื่อยกับร่างกายเป็นคนละอันกันความปวดความเมื่อยก็เป็นของถูกรู้ไม่ใช่ตัวเราของเราสั่งอะไรมันก็ไม่ได้สั่งว่าอย่าปวดก็ไม่ได้อย่าเมื่อยก็ไม่ได้ไปหัดเอานะของดีของพิเศษถ้าไม่ฝึกก็ไม่ได้กินหรอกแต่ก่อนจะมาจุดตรงนี้พวกเราเล่นทางลัดนะคือเข้าใกล้หลวงพ่อฟังที่หลวงพ่อเทศจิตมันจะมีพลังขึ้นมามันจะตั้งมั่นขึ้นมาง่ายถ้าไปอยู่บ้านไหลาตามสิ่งแวดล้อมเก่าๆก็ฟุ้งซ่านไม่ค่อยมีจิตผู้รู้หรอกก็ต้องฝึกมัน
วิธีฝึกก็ทำกรรมฐานต้องทำทุกวันนะถ้ารักดีกรรมฐานอะไรก็ได้ที่เราถนัดแต่ทำกรรมฐานแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองเช่นหายใจเข้าพุทหายใจออกโทจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันจิตไปเพ่งลมหายใจรู้ทันดูท้องพองยุบก็ได้ดูไปจิตไหลไปที่อื่นรู้ทันจิตถลำลงไปเพ่งท้องรู้ทันขยับมืออย่างหลวงพ่อเทียนก็ได้ขยับไปแล้วจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันจิตไหลเข้าไปอยู่ที่มือรู้ทันเนี่ยคอยรู้ทันจิตเอาไว้แล้วเราจะได้จิตที่ตั้งมั่นบทเรียนที่ทำให้เราได้จิตตั้งมั่นก็คือจิตสิกขานั่นเองบทเรียนเรื่องจิตสิกขาสิ่งที่เราได้ก็คือจิตที่ตั้งมั่นจิตที่ตั้งมั่นคือจิตที่ทรงสัมมาสมาธิความตั้งมั่นไม่ใช่จิตนะความตั้งมั่นคือสมาธิจิตที่มีสมาธิจิตมันก็ตั้งมั่นไปฝึกเอานะทำทุกวันนะทำกรรมฐานไปจิตหนีไปจากอารมณ์กรรมฐานรู้ทันจิตไปเพ่งอารมณ์กรรมฐานรู้ทันฝึกเรื่อยๆทำให้มากเจริญให้มากเสร็จแล้วเราจะได้จิตผู้รู้ขึ้นมาเราได้จิตผู้รู้ที่แข็งแรงแล้วเนี่ยเราก็มาเจริญสติปัฏฐานสี่สติระลึกรู้กายเราก็จะเห็นความจริงของกายร่างกายไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเราจิตเราตั้งมั่นสติระลึกรู้เวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆก็จะเห็นในความสุขความทุกข์ความไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ใช่เราเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาจิตเราตั้งมั่นสติระลึกรู้สังขารความปรุงดีปรุงชั่วทั้งหลายก็จะเห็นสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาฝึกมากเข้าแล้วเราก็จะเห็นกระทั่งจิตที่ตั้งมั่นเองก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้วเรามีจิตผู้รู้ไม่ใช่เพื่อรักษาจิตผู้รู้นะมีจิตเพื่อรู้เอาไว้ทำงานเอาไว้เดินปัญญาและจิตผู้รู้เองก็ยังตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เหมือนกันเดี๋ยวก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้หลงไปคิดเดี๋ยวก็เป็นผู้หลงไปเพ่งถ้าดูในชีวิตประจำวันก็เดี๋ยวไปดูรูปเดี๋ยวไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกายไปรู้อารมณ์ทางใจสารพัดที่จะทำเลือกไม่ได้สั่งไม่ได้ว่าจงรู้แต่เรื่องนี้อย่ารู้เรื่องนี้อะไรเงี้ยสั่งไม่ได้เราก็จะเห็นนะจิตเองก็เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาถ้าเราภาวนาจนเห็นนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือจิตนะล้วนแต่ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ถึงจุดหนึ่งเราจะทำลายความเห็นผิดนะทำลายสักกายทิฏฐิได้เราจะรู้ความจริงกายนี้ใจนี้หรือขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเป็นสมบัติของโลกนะอย่างร่างกายก็ประกอบด้วยวัตถุธาตุทั้งหลายก็เป็นสมบัติประจำโลกนะผลัดกันใช้ร่างกายเราเนี่ยพอแตกสลายใช่ไหมธาตุที่เป็นร่างกายเราก็เป็นตกเป็นของคนอื่นของสัตว์อื่นหรือของต้นไม้ไปหรือไปนอนรออยู่ในดินยังไม่มีใครเอาไปใช้เป็นสมบัติของโลกนามธรรมทั้งหลายก็เหมือนความฝันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปไม่มีแก่นสารสาระไปฝึกเอานะวันนี้หลวงพ่อเทศให้ฟังย่อๆเทศยาวไม่ไหวหายใจไม่ออกต่อไปส่งกันบ้านเทศย่อๆไม่ใช่ไม่สำคัญนะที่เทศให้วันนี้เป็นครีมแล้วนะเอาไปทำนะทำอะไรถือศีลห้าไว้ทุกวันทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งแล้วคอยรู้ทันจิตตัวเองทำไปเรื่อยๆไม่ต้องคิดว่าทำแค่ไหนจะพอทำมันทุกวันแหละพอไม่พอมารู้ด้วยตัวเองเลยแล้วสมาธิเป็นของเสื่อมนะวันนี้พออีกวันหนึ่งไม่พออีกแล้วเพราะทำในรูปแบบทำทุกวันนะทำกรรมฐานไปแล้วรู้ทันจิตตัวเองไปทุกวันนะแล้วการเจริญปัญญามันถึงจะทำได้
พอจิตมีกำลังตั้งมั่นแล้วเนี่ยขันธ์มันจะแยกร่างกายก็อันหนึ่งนะเวทนาก็อันหนึ่งสัญญาความจำได้หมายรู้ก็อันหนึ่งสังขารความปรุงดีปรุงชั่วก็อันหนึ่งจิตก็เป็นอีกอันหนึ่งแล้วทั้งหมดเกิดดับนี่เป็นเส้นทางที่พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านเดินกันมานะคนรุ่นหลังอาภัพมากเลยไม่มีความรู้เรื่องจิตสังขารจิตไม่มีความรู้เรื่องจิตสิกขาไม่เรียนรู้จิตคนก็ถือศีลเสร็จแล้วก็เจริญปัญญาอะไรคนก็นั่งสมาธิซึมนิ่งไปไม่ได้จิตผู้รู้หรอกนั่งซื่อบื้อไปก็เพราะไม่มีจิตที่ตั้งมั่นนะเดินปัญญาทำไม่ได้จริงหรอกถ้าจิตตั้งมั่นนะทำไปเถอะ7 วัน7 เดือน7 ปีต้องได้อะไรบ้างถ้าบารมีเต็มท่านก็เป็นพระอรหันต์รองลงมาก็เป็นพระอนาคาพวกเราอินทรีย์อ่อนได้โสดาก็บุญนักหนาแล้วล่ะแต่จะได้ไหมได้ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้เคยเสื่อมเลยนะที่เสื่อมก็คือพวกเราเองมันปฏิบัติไม่ถึงธรรมจะปฏิบัติให้ถึงธรรมต้องปฏิบัติให้ถึงจิตถึงใจนะถ้าปฏิบัติไม่ถึงจิตถึงใจใจล่องลอยหรือใจซึมนิ่งเฉยโง่อยู่ยังไงมันก็ไม่ได้ธรรมะเบอร์ 1ทุกวันปฏิบัติในรูปแบบใช้อานาปานสติและบริกรรมพุทโธบ้างในเวลาที่จิตไม่สงบเคยเห็นสัญญาดับ2 ครั้งแต่ตอนนั้นเข้าใจว่าตัวเองเป็นโรคอัลไซเมอร์แป๊บหนึ่งไอ้นี่เหมือนไม่ออกเสียงไม่ออกหรือมันดังแต่หูอื้อก็ไม่รู้เป็นไปได้เอาใหม่เดี๋ยวตั้งใจฟังอ่านใหม่เบอร์ 1ทุกวันปฏิบัติในรูปแบบใช้อานาปานสติและบริกรรมพุทโธบ้างในเวลาที่จิตไม่สงบเคยเห็นสัญญาดับ2 ครั้งแต่ตอนนั้นเข้าใจว่าตัวเองเป็นโรคอัลไซเมอร์ไปชั่วขณะเนื่องจากยังไม่เข้าใจว่าสัญญามีการดับได้ขอคำแนะนำในการปฏิบัติต่อไปค่ะสัญญามันก็ดับได้จริงๆนะไม่ใช่ดับไม่ได้ใช้ได้แล้วมั้งจิตกังวลให้รู้ว่าจิตมีกังวลนะถ้าจิตเราไม่ปลอดโปร่งให้รู้ทันนะถัดจากนั้นจิตใจเราก็เป็นธรรมดาพอจิตเราเป็นธรรมดาแล้วก็ทำอานาปานสติไปหายใจไปด้วยจิตใจที่ธรรมดาเบอร์ 1ก็ดีเหมือนกันนะแต่ตอนนี้มันเคร่งเครียดไปธรรมดาสิลองธรรมดาให้หลวงพ่อดูสิธรรมดาเป็นไหมอย่างนี้เพ่งนะถอยขึ้นมายิ้มหวานๆสิลืมการปฏิบัติไปอยู่ตรงนี้จิตตรงนี้นะจิตตรงนี้คือจิตธรรมดารู้ลมหายใจด้วยจิตธรรมดาอย่าไปรวบจิตเข้ามาเพ่งจ้องใช้จิตธรรมดาเลยแล้วรู้ลมหายใจไปเห็นร่างกายหายใจใจเป็นคนดูร่างกายหายใจใจเป็นคนดูตรงนี้โมหะแทรกแล้วนะเคลิ้มลงไปแล้วรู้สึกขึ้นมาอย่าจมลงไปเคลิ้มเห็นไหมร่างกายหายใจเห็นไหมตรงนี้นะ
ไม่ใช่เห็นลมหายใจนะเห็นร่างกายหายใจถ้าไปเห็นลมหายใจมันจะไปเพ่งลมเดี๋ยวไปทางกสิณลมร่างกายหายใจออกก็รู้ร่างกายหายใจเข้าก็รู้เน้นที่ไหนเน้นที่รู้ไม่ใช่เน้นที่สงบหายใจออกก็รู้หายใจเข้าก็รู้รู้ด้วยใจธรรมดาฝึกเยอะๆนะเดี๋ยวดีเองแหละเบอร์สองแป๊บหนึ่งเบอร์หนึ่งอย่าคิดเยอะงงรู้ว่างงเนี่ยรู้สภาวะเข้าไปสดๆร้อนๆอย่างนี้เลยเห็นไหมตรงที่รู้ว่างงตะกี้เนี่ยใจมันตื่นขึ้นมาหัดรู้สภาวะนะหัดใส่หายใจไปมีอะไรแปลกปลอมเข้ามาก็ค่อยรู้เอาเบอร์สองเห็นจิตเกิดดับเร็วมากจนทำให้เวียนหัวและเหนื่อยจึงนั่งสมาธิในระหว่างวันมีสภาวะความร้อนเหมือนไฟพุ่งออกจากกลางอกแล้วแผ่ไปทั้งตัวร้อนเหมือนจะเผาทั้งตัวเวลานั่งสมาธิก็เป็นเมื่อสมาธิรวมอาการดังกล่าวจะเกิดขึ้นโดยจะร้อนที่บริเวณใบหน้าขึ้นก่อนแล้วไล่ไปครึ่งตัวบนจนเหงื่อหยดอาการดังกล่าวคืออะไรและควรปฏิบัติอย่างไรต่อคะทำให้หลวงพ่อดูสิถอยออกมาตรงนั้นน้อมจิตเข้าไปให้นิ่งๆแล้วนะน้อมเข้าไปมันก็มีสารพัดอาการที่จะเกิดขึ้นบางทีก็ร้อนบางทีก็เย็นบางทีก็ตัวเล็กบางทีก็ตัวใหญ่บางทีตัวเบาบางทีตัวหนักนะเป็นอาการทั้งนั้นเลยเบอร์สองถอยจิตขึ้นมามันน้อมจิตให้เคลิ้มแล้วโมหะแทรกรู้สึกไหมมันซึมลงไปลองลืมตาภาวนาสิมันเคยลืมตาแล้วภาวนาไปหายใจไปเห็นร่างกายหายใจนั่งอย่างตะเกียนิมิตมันเกิดแล้วก็ปีติมันเกิดโมหะแทรกนะนั่งด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวจิตมันก็สงบร่มเย็นถ้าไปน้อมเข้าไปนะเคลิ้มเนี่ยจิตมันชินนะมันจะน้อมเข้าไปอีกแล้วรู้สึกไหมถอยออกมาที่ร่างกายรู้สึกไปร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกสมาธิที่เข้าไปตรงนั้นไม่ใช่สมาธิที่ดีนะมันประกอบด้วยโมหะรู้สึกร่างกายไหมอย่าให้ใจมันเคลิ้มลงไปเบอร์หนึ่งมันคิดมากเกินไปเบอร์หนึ่งคิดเยอะไปรู้สึกว่าตะลุมบอลอยู่กับความคิดไม่ดีหรอกเสียเวลาเบอร์สองเพิ่มความรู้สึกตัวขึ้นสติอ่อนไปสติอ่อนเดี๋ยวโมหะจะมาให้ใจมันมีกำลังอย่างนี้นะอย่าปล่อย
น้อมให้มันเคลิ้มไปสารพัดอาการประหลาดจะเกิดขึ้นเบอร์สาม เบอร์สามในรูปแบบเดินจงกรมกายเคลื่อนไหวหลงแล้วรู้และสวดมนต์ระหว่างวันปกติดูกายช่วงนี้โกรธแรงบริกรรมเมตตาคุณังติดเพ่งแรงจนเจ็บปวดทั่วกายหัวถึงเท้าอยากจะเลิกปฏิบัติแต่ก็ไม่กล้าเพราะหลวงพ่อบอกว่าผิดที่สุดคือไม่ทำเลยก็อดทนเอาและใช้กุศโลบายที่หลวงพ่อสอนไว้กิเลสตัวเด่นคือโทสะและทิฏฐิมานะขอหลวงพ่อเมตตาให้กรรมฐานเฉพาะตนด้วยค่ะรู้ทันกิเลสได้ไม่ผิดแล้วนะรู้ทันกิเลสไปด้วยจิตที่เป็นกลางไม่ต้องไปเกลียดมันนะจิตมีกิเลสอะไรก็รู้ไปนั่นเรื่องดีนะเบอร์สามดีนะที่ฝึกอยู่จิตมีแรงดีจิตมันตื่นตั้งมั่นอย่างขณะนี้รู้สึกไหมมีปีติเกิดเนี่ยก็รู้อย่างนี้แหละรู้ได้จิตปกตินะแต่อย่าไปทำจิตปกตินะจิตที่ปกติทำไม่ได้เมื่อกี้พยายามจะทำแล้วไม่ถูกนะจิตปกติแล้วเราไม่ต้องไปแต่งมันขึ้นมาแต่งทีไรผิดปกติทุกทีนะดีแล้วล่ะทำไปเบอร์สี่เบอร์สี่นั่งสมาธิทุกวันอย่างน้อย30 นาทีรู้สึกร่างกายหายใจระหว่างวันหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้มีสติอยู่กับกิจวัตรประจำวันบ่อยขึ้นยังติดอยากดีฝึกปล่อยวางตัวตนด้วยการคิดอยู่เมื่อรู้สึกว่าตนดีกว่าคนอื่นก็สักแต่ว่ารู้ไปขอหลวงพ่อช่วยแนะนำวิธีปฏิบัติที่เหมาะกับจริตครับเราขี้โมโหก็รู้ทันไปเรื่อยๆนะพวกขี้โมโหมักจะปัญญาเยอะไม่เป็นไรใจเราแช่มชื่นก็รู้ใจไม่แช่มชื่นก็รู้นะรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปธรรมดานะเดี๋ยวก็ดีขึ้นเรื่อยๆแหละตรงนี้หลงรู้ไหมเวลาหลงสังเกตไหมจิตมันไหลไปไหลแล้วนะไม่ห้ามแต่ไหลแล้วรู้ไวๆหน่อยสังเกตไหมจิตตรงนี้ตื่นจิตตรงนี้เบิกบานขึ้นมาแค่เรารู้ว่าจิตไหลนะจิตก็ตื่นได้นะคือเมื่อไหร่รู้สภาวะตามที่มันเป็นจริงๆนะจิตจะตื่นเองอัตโนมัติเลยตรงนี้จิตไปคิดทราบไหมเห็นไหมตัวเนี้ยพอรู้ว่าจิตคิดจิตก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ฝึกเรื่อยๆนะทำกรรมฐานอะไรก็เราไปนั่นแหละจิตไหลไปก็รู้จิตไปเพ่งก็รู้ไปบังคับจิตอยู่ก็รู้พอจิตเราตั้งมั่นจริงๆแล้วเนี่ยสติระลึกรู้ลงไปในขันธ์ห้าจะเห็นไม่มีเราหรอกมันเห็นเองแหละเบอร์ห้าการปฏิบัติไม่มีสภาวะอะไรแปลกใหม่เหมือนช่วงเริ่มภาวนาความปรุงแต่งส่วนใหญ่เป็นอกุศลมีเรามีเขาเป็นที่รองรับความทุกข์ถ้ารู้ทันก็สบายตั้งใจจะทำความเห็นให้ถูกตรงขอหลวงพ่อช่วยชี้แนะด้วยครับมีสติไปนะจิตตรงนี้ไม่ธรรมดาดูออกไหมเห็นไหมตรงนี้เป็นจิตที่เราแต่งขึ้นมาก็รู้ทันนะไม่ห้ามนะมันแต่งแล้วรู้มันแต่งแล้วรู้ไปมันหลงแล้วรู้สึกไหมเนี่ยรู้อย่างนี้นะใช้ได้นะเบอร์ห้าสังเกตไหมตรงที่เรารู้ทันว่าจิตมันหลงไปหรือรู้ทันว่าเราแต่งจิตอยู่อะไรเงี้ยจิตมันตื่นนะ
มันตื่นทีละขณะทีละขณะนะฝึกเรื่อยๆนะจิตที่ตื่นก็จะแข็งแรงขึ้นแล้วต่อไปไม่ว่าสติระลึกรู้อะไรมันเห็นไม่มีเราหรอกนะดีแล้วลาไปทำอีกเบอร์สี่จริงจังเกินไปนะจริงจังไปมันตึงไปแต่เบื้องต้นตึงไว้ก่อนไม่เป็นไรเบอร์หกไม่ต้องสงสัยเยอะเบอร์หกเบอร์หกทำในรูปแบบทุกวันเห็นจิตไหลจิตเคลื่อนจิตหลงได้บ่อยขึ้นชีวิตประจำวันอยู่กับร่างกายเป็นหลักดูร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งตอนกวาดใบไม้บางทีก็เห็นร่างกายทำงานจิตเป็นคนดูคอยรู้สึกตัวตลอดชอบคิดนำบางทีก็คิดเองตอนอยู่กับร่างกายไม่ค่อยมีความปรุงแต่งตั้งใจทำความดีชอบติดดีขอหลวงปู่ชี้แนะว่าเห็นจริงหรือคิดเองคะเห็นจริงนะจิตเรามีคุณภาพใช้ได้ก็กวาดบ้านกวาดอะไรไปนะเห็นร่างกายทำงานจิตเป็นคนเห็นจิตเป็นคนรู้คนดูไปเรื่อยสุขทุกข์เกิดขึ้นก็เป็นของถูกรู้ถูกดูดีชั่วเกิดขึ้นก็เป็นของถูกรู้ถูกดูอะไรๆก็ถูกรู้ถูกดูนะฝึกไปเรื่อยๆมีแต่รู้ตรงนี้ถลำลงไปแล้วถอยขึ้นมาเมื่อกี้มันไหลลงไปจำได้จะดูออกไหมถ้ารู้ทันนะมันขึ้นมาเองแหละถ้ารู้ไม่ทันก็ลงไปนอนแช่ภาวนาไม่ต้องคิดเยอะนะไม่ต้องสงสัยเยอะรู้สึกลงปัจจุบันไปทีละขณะทีละขณะอย่าคิดเยอะรู้สึกไปยิ้มหวานสิไม่งั้นมันหมกมุ่นมากไปถ้าหมกมุ่นแล้วใจมันจะแน่นๆเบอร์เจ็ดทุกวันทำในรูปแบบเดินสลับนั่งรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนดูรวมประมาณ45 นาทีชีวิตระหว่างวันมีสติดูเผลอคิดแล้วรู้บ่อยๆเท่าที่จะทำได้เป็นโทสะจริตเห็นความโลภอยากดีแทรกอยู่ระหว่างการตั้งใจปฏิบัติดูไปเรื่อยๆไม่ท้อขอหลวงปู่เมตตาชี้แนะการปฏิบัติต่อไปค่ะดูเรื่อยๆไม่ท้อนั่นแหละถูกแล้วแต่ถ้ามันเกิดท้อก็ให้รู้ทันนะท้อก็เป็นแค่ความรู้สึกอันหนึ่งเหมือนกับความสุขความทุกข์ความโลภโกรธหลงนั่นแหละเห็นกิเลสตัวไหนเด่นๆบ้างไหมดีรู้ทันอย่างนั้นแหละรู้ทันตัวเองดีที่สุดนะเบอร์แปดทำในรูปแบบทุกวันเช้าเย็นในขณะนั่งสมาธิจิตสงบบ้างไม่สงบบ้างก็จะตามรู้ไปเรื่อยๆบางครั้งจิตรวมเข้ามาเองในชีวิตประจำวันดูกายกับดูจิตกิเลสเกิดก็รู้ทันเมื่อรู้ทันกิเลสดับบ้างไม่ดับบ้างบางวันสติอัตโนมัติเกิดบ่อยบางวันเกิดน้อยขอแนวทางการปฏิบัติต่อไปค่ะถูกแล้วล่ะเวลาภาวนาก็เป็นอย่างนั้นแหละบางวันก็เจริญนะเหมือนกับอีกนิดเดียวก็ได้มรรคผลละบางวันก็เหมือนคนภาวนาไม่เป็นทุกคนนะเป็นปกติตรงที่มันเจริญแล้วเสื่อมเจริญแล้วเสื่อมนี่แหละเขากำลังสอนธรรมะเราถ้าภาวนาแล้วเจริญลูกเดียวมันจะกลายเป็นครูเก่งไปจิตตรงนี้ไม่ธรรมดาอยู่หน่อยหนึ่งดูออกไหมอย่าไปแทรกแซงอย่าไปบังคับมัน
รู้อย่างที่มันเป็นดีก็ได้ไม่ดีก็ได้สงบก็ได้ไม่สงบก็ได้รู้ซื่อๆนะอย่าไปบังคับมันเบอร์หนึ่งมันเพ่งเยอะไปนะเบอร์สองดีขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วไม่งั้นมันจะน้อมไปเคลิ้มไปเรื่อยๆนะเบอร์สองเคลิ้มไม่ได้ประโยชน์อะไรนะมีสติไว้มีประโยชน์มากกว่าเบอร์ห้าไปแต่งจิตอยู่รู้สึกไหมแต่งให้มันดูดีดูเท่ดูหล่อนะให้รู้ทันเลยนะมันของปลอมถ้ารู้ทันของปลอมเราไม่ไปหลงแต่งมันก็เจอของจริงให้ของปลอมมันบังของจริงไว้หมดนะวันนี้เทศให้ฟังเท่านี้นะอย่าว่าขี้เกียจนะ